นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับผมวันนี้กับผู้การการ reaction นะผมมาผีหยอกกันนะครับผมวันนี้กับบ้านหลอน on sale นะฮะ EP ที่ 1 Peaceful Property Series EP 1 ครับผมอ่ะยังไงก็ต้องดูเรื่องนี้นะฮะลูกๆมานะครับผมวันนี้ได้มีโอกาสไปร่วมงาน First EP ด้วยนะครับผมกับงานที่สยามพาวาไลนะครับผมพารากอนนะครับผมก็งานนี้ซื้อบัตรไปเองนะครับผมก็คือต้องไปดูอยู่แล้วลูกของเรานะครับผมมาเต็มขนาดนี้อะไรเงี้ยก็ต้องไปเชียร์อัพกันหน่อยนะกับ EP แรกนะฮะอย่างหนึ่งคือวันนี้พูดเลยว่าแบบตอนที่ดูในโรงสนุกกว่าตอนดูคนเดียวเนาะมันแบบมีเพื่อนดูเนาะอ่ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เรามาดูคนเดียวกันต่อตอนแรกอยากจะแบบนานๆทีจะมีฟีลลิ่งเหมือนกับว่าได้ไปตามเตนิวจริงๆไม่ได้ตามเตนิวแบบเป็นแบบแนวสไตล์แฟนคลับมามากกว่าประมาณตั้งแต่โควิดอะหลังจากโควิดมาก็มาทำช่องก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ไปตามเตนิวแบบเป็นแบบแฟนคลับแบบจริงๆจังๆแบบว่าไปทุกงานอีกแล้วอะไรเงี้ยพอมีนานๆจะได้เจอทีอะไรเงี้ยก็ฟีลลิ่งแบบอยากจะไปยืนรอส่งที่ลิฟต์อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้เพราะรู้สึกว่าแขนเราก็ยังเจ็บอยู่เพิ่งผ่าตัดมาเนาะแล้วก็คิดว่าต้องรีบกลับบ้านมาเพื่อจะแบบว่ามารีแอคชั่นอีกกลัวจะดึกเกินไปเดี๋ยวจะไม่ได้นอนกันอะไรเงี้ยก็เลยโอเคไม่เป็นไรดีกว่าตัดสินใจกลับบ้านแล้วก็มาดูรีแอคชั่นดีกว่านะครับผมกับการทำรีแอคชั่น EP 1กับบ้านหลัง on sale นะ Peaceful Property โอเคไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าเพราะว่าจริงๆดูมาแล้วรอบหนึ่งเดี๋ยวขอดูเก็บรายละเอียดอีกรอบหนึ่งแล้วก็เฮฮาอาร์แบบคนดูทางช่องแล้วกันนะครับผมกับ Peaceful Property ครับบ้านหลัง on sale ใครสนใจอยากติดตามดูได้ย้อนหลังทางวิวนะครับผมส่วนแฟนอินเตอร์สามารถดูได้ทาง YouTube นะครับผมซึ่งอินเตอร์แฟนนิดนึงนะครับผมอาจต้องพิมพ์เสิร์ชว่าบ้านหลอน on sale นะถ้าเสิร์ชว่า Peaceful Property อาจจะไม่เจอนะครับผมหวังว่าทุกคนจะได้มีโอกาสมาร่วมดูซีรีส์นี้ด้วยกันไปเริ่มกันดีกว่ากับ EP 1นะคะขอบคุณก่อนทาง GMTV ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูเลยครับผมกับบ้านหลอน on sale EP ที่ 1 ครับไปเลยผีน่ากลัวนะครับใครกลัวผีต้องระวังนิดนึงนะฮะแต่ผีตัวนี้น่ารักฟิลอย่างที่นิวยอร์กเกอร์ This is Christopher
areas and reporting news from the Upper East Side. A teenager was found dead in an apparent suicide. Authorities believe the young girl drowned herself in the bathtub, leaving the community in shock. The brakes were gonna come off, and she was like, yeah. Police are investigating, but have found no signs of foul play. The incident occurred around 5 p.m. during Halloween festivities at Jupiter Apartments in the Upper East Side. It's here อันนี้ตลกนิดนึงอยู่ชั้น 19 แต่ในอพาร์ตเมนต์เป็นชั้น 4 Babe, stop! Trick or treat Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat. เดี๋ยวนี้ทำดี Simcoe's been asking for me on the road from the west to the east. Way up, I might never come down, cause the coast racking up the flame out. Babe I'm sorry แต่ว่าใครเจอแบบนี้มันก็ต้องช็อกเป็นธรรมดานั่นแหละ so how can I ชดใช้อยู่ดีนะ งั้นไปเจียวนกเมนด้วยกันวีกนะ ไปเที่ยวนอกเมืองด้วยกันวิกนะ oh no ป่วยเพิ่งเสียไอ้ยังคุยอยู่ที่บ้านอยู่เลยว่าต้องกลับไทยวันไหนเนี่ย เลิกเล่นมุกซ้ำได้แล้ว เลิกเล่นมุกซ้ำได้แล้วนะช่วยอ่าน เดี๋ยว ให้ นี้อยู่นัดผู้หญิงคนอื่นไว้นี่ I'm done ouch my grand just died you crazy woman โอ้ผมเพิ่งเสียเป็นอะไรเนี่ย Whoa, I'm really sorry about your grams, man. เสียใจด้วยนะเรื่องปู่น่ะ my ล้อเล่น grams นะ will never die ปู่ของฉันไม่มีวันตายหรอก we will party until พวกเราจะปาร์ตี้กันจนกว่าจะตายดีกว่า Party until we die. Party until we die. เผื่อใครอ่านซ้ำไม่เห็นนะครับ Party until we die. โหมปู่เสียแล้วนะ กลับมาที่บ้านได้ไหม เรื่องล้อเล่นเมื่อกี้ก็คือเป็นเรื่องจริงเลยโอ้โหแบบโตมากอ่ะ ลูกนี้เหมือนตอนแบบทีวีเบฟรีเนาะน่ารักดี นั่นไง เห็นไหมเป็นอะไรแปลกๆละนี่ป้าพูดได้เหรอ โอ้ยขนาดนี้แล้วป้าพูดมาเหอะ หนูพีทเขาก็แค่เป็นคนกลัวผีน่ะ ฮะ กลัวผีกลางวันแสกๆเนี่ยนะ บ้าปะเนี่ย ถึงจะดูเป็นคนแปลกๆ แต่อาหารที่เขาทำอร่อยมากเลยนะหม่อมหมีป้าคอนเฟิร์ม ถ้ากลัวผีจะมาทำไม อีซูซูนะฮะล่อมาเลยจ้าแต่งผีนะกลัวมากอ่ะโอ้ยเบสโทษ
ยตกใจง่ายไม่เปลี่ยนเลยนะพี่อะโทษทีว่ะไม่เป็นไรพี่ แต่ถ้าเชฟหงรู้เข้าเนี่ย พี่ได้ตายแน่นี่มาทำอะไรที่นี่พอดีผมมาแก้บนกับหลวงพ่อที่วัดอะอ๋อก็แสดงว่าได้ที่ขอแล้วเหรอนี่พี่พีทผมมีอะไรให้ดู ผมได้งานเป็นผู้ช่วยเชฟคอร่าเดี๋ยวฮังกี้แล้วพี่เฮ้ยจริงดิจริงสุดยอดเลยว่ะเชฟระดับตำนานอะไรเนี่ยโหโคตรดีใจอะงานก็สนุกเงินก็ได้เยอะแถมที่ผมเพิ่งดาวบ้านไปด้วยนะไว้ว่างๆเดี๋ยวผมชวนพี่ไปดีใจด้วยว่ะพี่โคตรดีใจอะพี่พีทคือผมมีเรื่องจะถามอะที่พี่ทำแบบนี้อยู่อะแปลว่าที่เขาลือกันเป็นเรื่องจริงใช่ปะลือกันเรื่องอะไรหรอที่เขาบอกว่าพี่ป่วยจนทำอาหารไม่ได้อะก็จริงแหละผมขอโทษนะพี่เปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่าชิวน้องสาวพี่เป็นไงบ้างช่วงนี้ปังเหรอก็ดีช่วงนี้เห็นบทเครียดทุกวันเลยบอกยอดฟอตกฮัลโหลเวลคัมค่ะปังรีวิว is back ค่ะทุกคนวันนี้ปังรีวิวค่ะจะมาแจกความสดใสเช่นเคยค่ะกับนี่เลยค่ะ Vintage T-shirt แบบใหม่แบบสับสภาพดีทวีสุข Use like New Weaver สวยไหมคะ ไม่ว่าจะมุมไหนก็สวยจะเป็นผ้าเน็ตหรือว่าผ้าเคลื่อนไหวก็สวยทุกมุมน่ารักอยากได้ฟิล outdoor นะคะ อยากรู้ว่าเล่นแสงแค่ไหนโดนแดดเหรอคะได้เลยค่ะพีชเฮียมาแล้วตีกันเฮียพีชไม่ใส่แว่นด้วยน่ารักจังอ่านคอมเมนต์นะร้องดีเต็มเลยโอ้ยนึกว่าเห็นผีมา3 ปีแล้วจะชินแล้วว่าโอ้ยถ้าชินแล้วคงไม่ไปวัดทุกวันแบบนี้หรอกโอ้โทษนะก็เมื่อกี้อะไรมันพาไปอ่ะแล้วไปวัดมาเป็นไงบ้างก็เหมือนเดิมเลยอ่ะยังไม่กล้ามองตรงๆเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวนี้เฮเจอเบสด้วยนะรุ่นน้องที่หน้าตากวนประสาทนะแต่จริงๆเป็นคนดีมากนะแล้วเก่งมากด้วยตอนนี้มันไปได้ไกลมากเลยได้เป็นผู้ช่วยเชฟใหญ่ด้วยแล้วก็มีเงินซื้อบ้านแล้วเฮียไปสูดอากาศข้างนอกกันไปแล้วเร็วโอ้ยหนักอะไปปังเชื่อนะว่าชีวิตเฮียมันจะดีขึ้นโอกาสแบบใหม่แบบฉ่ำกำลังรอเฮียไปเปิดรับอยู่แน่นอนค่าเช่าที่ค้างไว้อะเมื่อไหร่จะจ่ายวะ3 เดือนแล้วด้วยโอเคโอกาสที่ว่าอาจจะยังไม่ใช่วันนี้โอ๊ยขอร้องครับเจ๊เดี๋ยวพวกผมมีเมื่อไหร่ผมรีบจ่ายแน่นอนแล้วครับแล้วจะมีเงินเมื่อไหร่โดนไหนครับยังไงเจ๊พี่ชายหนูหล่อมากเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมรับรองนะคะว่าต้องมีมหาเศรษฐีมาตกหลุมรักพี่ชายหนูแน่นอนค่ะชอบว่าพี่ชายหนูหล่อมากต้องรับรองต้องมีมหาเศรษฐีมาตกหลุมรักอสังหาริ
ริมทรัพย์ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบญาติอยู่ระหว่างเดินทางมาร่วมงานไว้อาลัยนับเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ที่แวดวงอสังหาต่างพากันจับจ้องว่าใครจะเป็นผู้สืบทอด โอ้โหกลับมาชุดเดิมเลยจ้ะ เป็นลองเทคที่น่ารัก สวัสดีครับคุณโฮม จำผมได้ไหม สวัสดีครับคุณทนายใหญ่จำได้สิครับ แต่ผู้หญิงสวยๆข้างๆเนี่ยผมไม่เห็นจำได้นะครับ นี่คือทนายกัน จะมาเป็นเลขาส่วนตัวให้กับคุณโฮมดูแลเรื่องกฎหมายในช่วงนี้ เขาเสนอตัวเองเลยนะครับ ว่าอยากจะทำงานให้กับตระกูลวิมานสุขมั่น เสนอตัวเลยเหรอครับ สวัสดีครับ ผมโฮมนะครับ เป็นหลานชายคนเดียวของบ้านหลังนี้ครับ สวัสดีค่ะ ดิฉันกันค่ะ Quick Fire Question นะครับคุณทนายใหญ่ ถ้าเกิดเจ้านายจีบลูกน้องเนี่ยแบบนี้ถือว่าผิดกฎหมายไหมครับ กฎหมายคุ้มครองมาตรา 397 ผู้ใดกระทำด้วยประการใด ๆ ต่อผู้อื่น อันเป็นการรังแก คุกคาม หรือเป็นการทำในลักษณะส่อไปในทางล่วงเกิน ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 เดือนค่ะ I'm good guy you know Good guy อย่างเงี้ยน่ะเหรอคะ แหมคุณการถ้าเกิดอยากจะรู้จักกันขนาดนี้เนี่ยมาถามเป็นการส่วนตัวก็ได้นะครับ มันเป็นหน้าที่ที่ดิฉันได้รับมอบหมายค่ะ ถึงไม่ถามดิฉันก็ทราบทุกเรื่อง จริงๆไม่ต้องมอบหมายอะไรให้คุณกันมากก็ได้นะครับ เพราะผมเนี่ยคงไม่ได้รับมรดกอะไรมากหรอกแล้วอีกอย่างหนึ่งจริงๆตอนแรกผมไม่ได้กะจะมาฟังเปิดพินัยกรรมเลยด้วยซ้ำ คือเรื่องนี้คุณสมคิดเป็นคนจัดการนะครับ สมคิดนะครับ แล้วนี่เขาอยู่ไหนครับ โอ้โหอาคิดรอบนี้เนี่ยไม่เนียนเลยนะครับ เอ้า who are you โอ้อาคิด ว้าวมาดิเป็นไงเนียนปะ เดี๋ยวนี้เนี่ยใช้สแตนด์อินมาหลอกก่อนด้วยเหรอ โนนี่ไม่ใช่สแตนด์อิน นอกจากจะมีหนูกันแล้วเนี่ย ก็จะมีสุรเดชที่อาให้มาช่วยดูแลโฮมตอนที่อยู่ที่ไทยเนี่ยใช่ไหมสุรเดช สุรเดช เชดคูปืนไปเนี่ย น่ารักเนาะนิววี่อ่ะ คนใหญ่คะ บ้านนี้เขาเป็นแบบนี้กันหมดเลยเหรอคะ ไม่หรอก คนอื่นก็ปกติดีนะ นี่ฉันได้มรดกคนเดียวเลยนะเนี่ย พี่พร พี่เป็นไร คนผู้หญิงแค่ซ้อมรับมรดกอะค่ะ ผมขอถอนคำพูดเมื่อสักครู่นี้นะ วันนี้จะเป็นวาระการเปิดพินัยกรรมของตระกูลวิมานสุขมั่น ผมจะให้ทนายกันเป็นคนเริ่มรายละเอียดเบื้องต้นก่อนเลยนะครับ ผู้เกี่ยวข้องลำดับที่ 1 คุณสมพร ซึ่งเป็นลูกสาวที่ติดมาจากภรรยาเก่า ชอบชาร์จ มาอยู่กับ ไล่ คุ แบ ณ บ สมัยตั้งแต่อายุ 3 ปี จนภรรยาเก่าของคุณสมัยเสียชีวิตไป ต่อมา อธิบาย คุณ สาย ส ต มั ระ ย กู แต่ ล ง ก่ งา อน นใหม่ และมีลูกชายด้วยกันจำนวน 2 คน ได้แก่
คุณสมใจและคุณสมคิด ซึ่งมีคุณสหรัฐเป็นหลานชายคนเดียวที่เป็นทายาทของคุณสมใจ และสิ่งสุดท้ายที่คุณสมัยได้สั่งเสียไว้นั่นก็คือ หลังจากจัดพิธีสวดเสร็จสิ้น จะมีการเก็บร่างไว้100 วันตามประเพณี ก่อนจะจัดงานชาปนกิจอย่างเป็นทางการค่ะ ซึ่งในงานชาปนกิจคุณสมัยได้มอบหมายให้จัดรูปแบบงานตามนี้ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้มอบหมายให้คุณสหรัฐเป็นคนจัดการ และขอให้นำอัฐิมาเก็บไว้ที่บ้านหลังเล็กหลังเดิมที่ตนเคยอาศัยอยู่ ได้เลยครับปู่ เดี๋ยวโคมจะทำหน้าที่เดียวหน้าที่นี้ดีที่สุดเลย มาถึงในส่วนของการแบ่งมรดกนะครับ มรดกของคุณสมัยทั้งหมดจะถูกมอบให้กับทายาทที่ยังมีชีวิตอยู่ลำดับแรกคือคุณสมคิด จะได้รับบ้านไม้หลังเล็กด้านหลังคฤหาสน์จำนวน1 หลัง รวมถึงทรัพย์สินทั้งหมดในบ้านหลังนั้น ส่วนคุณสมพรได้รับเงินสดจำนวน 3% ของบัญชีออมทรัพย์ของตระกูล และอสังหาริมทรัพย์ที่เหลือทั้งหมดนั้น ฉันก็ได้ด้วยเหรอ พี่พรฟังให้จบก่อน อสังหาริมทรัพย์ที่เหลือทั้งหมด 12 ที่ยกให้เป็นกรรมสิทธิ์ของคุณสหรัฐ หลานชายคนเดียวของคุณสมัย และในส่วนทรัพย์สินอื่น ๆ ให้แบ่งเป็น3 ส่วนเท่า ๆกันสำหรับทายาท3 ท่าน รวยเละเลย ที่ได้กล่าว หาร ถึง สาม ก่อนหน้านี้แล้ว ปิดทำไมอะหมดแล้วเหรอ หมดแล้วครับ โฮมอาดีใจด้วยนะ คืนก่อนหน้า1 วัน ปังรีวิวสเปเชียลค่ะทุกคน วันนี้เรามารีวิวของใหญ่นั่นก็คือบ้านค่ะ บ้านค่ะทุกคน เราไปสัมภาษณ์เจ้าของบ้านกันดีกว่าค่ะ ครับ ก็ที่ผมซื้อบ้านหลังเนี้ยครับ ก็เพราะว่าครัวมันใหญ่ครับ ก็เลยเอาไว้ซ้อมทำอาหารได้ด้วย โหยังย้ายไม่ทันเสร็จเลย ของกินเต็มตู้เย็นแล้วนะ มันชินเนอะพี่ เชฟอย่างพวกเราเนี่ยใครๆเขาก็เป็นกันเลยนะ แหม เป็นเชฟซะด้วย พี่ฉันก็เป็นจ้า อะไรนะครับ อยู่ๆฉันก็อยากเป็นตู้เย็นฉันชอบคอมเมนต์ นี่ผมก็จ่ายค่ามาจำบ้านไปแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงระหว่างการโอนแล้วก็ซื้อบ้านนะครับ มองมุมไหนก็ใช่ สเปคมากเลยนะเฮียเนาะ เฮียเป็นไรอ่ะ เบส อันนี้มันอะไรอ่ะ จริงๆ เบสรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าพี่เห็นผีอะ ที่จริง ที่ผมเรียกพี่มาบ้านนะครับ ผมกังวลเรื่องนี้เลยพี่ แปลกๆนะ น้องเบสจะเปิดตกใจชัวร์จังหวะนี้เฮี้ยนจัด อ่านคอมเมนต์ ไอ้หงแกไม่เคยอยู่ดูแลคนปู่แล้วอยู่ดีๆแกจะมาเอาสมบัติเป็นคนเดียวอย่างนี้ได้ยังไง โอ้ป้าพรครับ ป้าจะมาโกรธโมแบบนี้ไม่ได้นะครับ จริงๆ ป้าพรก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรทางสายเลือดกับคุณปู่ด้วยซ้ำแถมคุณปู่ยังให้เงินตั้งหลายล้าน นี่มันก็เยอะมากพอสำหรับคนวัยเกษียณ เป็นลูกติดภรรยาเก่านะ มาเชิญค่ะ นี่ค่ะ ปากดีนักเหรอ จับมันค่ะ ปากดีนักใช่ไหม เอาเลยค่ะ เอาเลย บานชื่นยิ้มมากมีความสุขมาก ปากดีนักใช่ไหมเอาเลยค่ะเฮ้ยไอ้โง่นี่ว้ายปล่อยสิวะ พี่พรไม่เอาพี่อย่าทำแบบนี้มันเสียผู้ใหญ่ แกก็โดนเด็กมาถอนงอกดูไม่รู้หรือไง ฉันไม่ยอมจบแค่นี้แน่จำไว้นะ บัญเชิด5 กลับ 5
ไม่เป็นไรนะโฮมอาว่าไปบ้านอาก่อนดีกว่าไหม 12 houses man I'm gonna be rich ฉันได้บ้านทั้งสองหลัง ใครจะรวยฉันน่ะสิ ฉันน่ะสิ We gonna have a big party yeah เพิ่งจะดีใจเหรอเราความรู้สึกช้าแล้วเนี่ย Bye see you แล้วนี่เอาไงต่อ ตอนแรกโฮมก็กะว่าจะอยู่ให้ครบ100 วันปู่แล้วก็กลับอเมริกาครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมีเรื่องมรดกที่ต้องขายโฮมกะว่าจะขายไปเรื่อยๆครับแล้วก็คิดว่าจะซื้อบ้านที่นู่นสักหลังหนึ่งคิดว่าไงครับ แล้วแต่โฮมเลยโฮมจะทำอะไรมือเรื่องของโฮมปู่ก็ยกให้โฮมแล้วนี่ แล้วโอเคอะครับ ที่ได้แค่บ้านหลังเก่าไปอะป้าพรเขายังโวยวายเลย อานะโอเคอยู่แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงอาหรอก เป็นห่วงตัวเองเถอะพอดูท่าทางน่าจะวุ่นวายน่าดู แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะว่าเนี่ยส่งผู้ช่วยสาวสวยมาให้ผมแล้วนี่ครับ ดิฉันรับเอกสารอสังหาทั้งหมดจากคุณทนายใหญ่มาเรียบร้อยแล้วค่ะ มีอสังหาบางที่อยู่ระหว่างขั้นตอนการขายอยู่แล้ว คุณโฮมจะให้ยกเลิกการขายไหมคะ Nope sell it all แล้วก็ไม่ต้องตั้งขายแพงมากก็ได้นะ จะได้จบไวๆไม่ยุ่งยาก แล้วก็จะได้ไม่เหนื่อยคุณกันด้วย ตั้งขายถั่วมันจะมีคนสนใจเยอะอยู่หรอก แต่มันจะไม่ได้ขายได้ง่ายๆนะสิโฮม อ้าวทำไมครับนี่คุณอาสมคิดยังไม่ได้เล่าให้คุณโฮมฟังเหรอคะ What the มาเป็นร่างเลยกูว่าบ้านหลอนอยู่นะ ซื้อทำไมก่อน ผมก็เอะใจตั้งแต่ตอนผมมาดูบ้านแล้วเหรอพี่ แต่ตอนแรกผมก็ไม่ได้สงสัยอะไรเลยคิดว่าถ้าทำความสะอาดดีๆมันก็คงจะหาย แต่ว่าอะไร เรื่องสีทาบ้านดีก็ลบออกนะครับ ลองลบดูก่อน ผมลองมาหลายวิธีแล้วพี่ ทั้งทาสีทับก็แล้วอะแต่มันก็ไม่หายไปเลยอะครับ ผมไม่รู้จะทำไงแล้วอะพี่ช่วยผมนะครับ พี่เห็นอะไรไหมพี่เบสพี่ว่าคืนบ้านเถอะสลิงปะวะ แต่ตอนนี้เรื่องราวมันบานปลายไปกว่าที่คิดนะสิเพราะชาวเน็ตเขาลือกันว่าอสังหาของคุณปู่ทุกที่เนี่ยมันมีผี ตอนนี้เจ้าของบ้านในคลิปติดต่อมาจะขอคืนบ้านแล้ว อีกทั้งตอนนี้กระแสในโซเชียลคลิปนี้ก็กำลังเริ่มไวรัลด้วยค่ะ โดนแล้วตายแล้วบ้านนี้มีใครอยู่ได้เนี่ย นี่ก็บ้านวันสุขมันปะวะ กันคุณช่วยไปสืบดิว่าไอ้พวกคนในคลิปเนี่ยมันเป็นใคร
ฮียหายใจเข้าลึกๆนะไม่ต้องกลัวเล่าตอนนี้เราอยู่บ้านของเราแล้วอะไม่มีใครมาทำอะไรเฮียได้แน่นอน โอ้ยนี่ก็ทวงค่าเช่าจังเลย เฮียวันนี้เราลองอยู่เงียบๆกันดีกว่าเขาจะได้คิดว่าเราไม่อยู่ห้องไงเห็นไหมวันนี้มาแปลกอะเห็นวนวายเสื้อตัวนี้เมื่อจะถอดออกฉันอยากจะรู้จริงชุดเนี้ย อยู่นี่เองเชี่ยวแว่น เฮ้ย นี่คุณเป็นใครเนี่ย แล้วพังประตูห้องเข้ามาแบบนี้ได้ไง กูเป็นใครเหรอ กูเป็นเจ้าของบ้านที่มึงไปสร้างเรื่องเสียหายไว้ไง พูดเรื่องอะไรเนี่ย กูไม่รู้หรอกนะว่ามึงใช้เทคนิคอะไรในการทำคลิปนี้ขึ้นมา แต่การที่มึงสร้างเรื่องขึ้นมาอย่างนี้เนี่ย มันเสียหายกับอสังหาที่กูกำลังจะขาย มึงต้องรับผิดชอบ ผมไม่ได้สร้างเรื่อง ก็บ้านนั้นมันมีผี กูคิดมึงไม่ต้องมาอ้างเลย มึงทำอย่างนี้เนี่ยทำของคอนเทนต์ชัด เราจะทำยังไง ก็คุณมึงอะเป็นเจ้าของบ้านแท้ๆบ้านมีประวัติแบบนั้นแทนที่จะบอกลูกค้าก่อนขาย ๆนี่มึงจะอย่างนี้กับกูจริงๆใช่ไหมได้พี่สุรเดชช่วยทำให้มันเห็นทีว่า การที่เป็นศัตรูกับวิมานสุขมั่นเนี่ยมันต้องเจอกับอะไร ภาพ สภาพอะไร ไหนมึงพูดมาดิ สรุปนี่มึงจะไม่รับผิดชอบกับสิ่งที่มึงทำไว้จริงๆใช่ไหม จะให้กูรับผิดชอบอะไรหรอกให้กูไปปราบผีให้หรือไง สภาพอย่างมึงเนี่ยปราบผีไม่ได้หรอก มึงอยู่ที่นี่เฉยๆไปเลยนะ ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นแหละ แล้วมึงรอรับหมายสารชดใช้ค่าเสียหายได้เลย ที่กูว่า มึงต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่มึงทำไว้ มึงเจอกูแน่ เจอแน่ แล้วกูแล้วอีกทีแล้วเลยไม่มึงเจอกูแน่ เจอคุณแน่ เชี่ยอะไรวะเนี่ย นี่คุณโฮมคิดจะแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้จริงๆเหรอคะ พี่กอจิเทพสามตา นี่พวกคุณทำอะไรกันเนี่ย ผมบอกแล้วไง ว่าผมยังไม่อยู่แล้วใจเย็นก่อนนะครับ นี่ผมเชิญซื้อเจ๊ฟ้านซิงซิงมาเพื่อคอนเฟิร์มว่าบ้านหลังนี้เนี่ยไม่มีผีครับ ว่ากูเห็นผี ผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดไทย สบายเฉียงสีเหลืองเลือบประพัดสอนแม่มาสร้างบ้านครับหลุมศพกูทำมา เนี่ยพวกแก๊งลวงโลก นี่เชื่อจริงๆเหรอคะ เจ้าบ้านเงียบเลย จะเริ่มหรือยังคะ
ถ้างั้นไหนๆซื้อเจ๊ฟ้านซิงก็มาแล้วรบกวนปราบผีให้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจุก ต้องจ่ายก่อน ปราบผีทุกมัลติเวิร์ส เรียบร้อยครับ หนูจูบปลุกเสกเรียบร้อยแล้วจ้ะแม่ ไอเนี่ยมันเป็นผีกับจอบสาดมันเลยแม่อุ๊ย อะไรวะเนี่ยไฟเล่นเวอร์กันจัง เฮียไม่เป็นไรหรอกนะเชื่อปังดิเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองแหละ แต่เขาจะฟ้องเราแล้วปัง เราจะเอาเงินที่ไหนไปสู้คดีอ่ะ ก็ถ้าเราไม่มีเงินเราก็ ใช้ทนายอาสาก็ได้มั้ง เฮียขอโทษนะปัง เพราะความห่วงเฮียเองแหละ ตั้งแต่เฮียกลายเป็นคนเห็นผีอะเฮียก็เป็นภาระปังตลอดเลย อะไรที่เคยฝันไว้มันก็ไปไม่ถึงสักที ชอบความดีเทลนะที่แบบ Dream Catcher ตัวดักฝันอยู่ กลัวจะฝันร้ายเพราะเห็นผีอะไรเงี้ย เฮีย ถึงแม้ว่าเฮียจะเป็นคนเห็นผีอะแต่ปังก็ดีใจมากเลยนะ ที่มีเฮียเป็นพี่ชาย เพราะว่าเฮียเนี่ยทั้งน่ารักแล้วก็ใจดีมากๆกับคนรอบข้างไง เพราะงั้นเนี่ยถ้าเฮียอยากทำอะไรอะเฮียทำเต็มที่เลยนะ ปังจะคอยซัพพอร์ตเฮียเอง ปัง เราไปบ้านเบย์กันเถอะเฮียอยากลองทำอะไรบางอย่างดูอะอะไรวะเนี่ย แม่กำลังปราบผีอยู่จ้า Are you sure สื่อเจ๊ปราบผีเสร็จเรียบร้อยแล้วผีไม่อยู่แล้วจ้าวิญญาณร้ายไปแล้ว เราทำงานเรียบร้อยแล้วหนูจูบขอ พาแม่กลับบ้านก่อนนะจ๊ะปลอดภัยแล้วจ้า เฮ้ย แบบนี้มันต้องชิงเงินหนีไปแน่เลยอ่ะ กันฝากไปเคลียร์ให้ด้วยนะ อะไรเนี่ย จะบอกว่าป่าบผีเสร็จแล้วง่ายๆแค่นี้เหรอ ใช่แล้วครับคุณเบส It's over no more ghosts
มึงมาได้ไงเนี่ย แต่มึงมาก็ดีนะมึงดูซะกูปราบผีเรียบร้อยแล้ว แน่ใจนะ What the เบสพี่ขอยืมใช้โฟนหน่อยนะ เบนพี่เขาสวยไหมฮะมีครับพี่ Thank you นี่มันใช่เวลามาทำข้าวกินกันอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันอะแต่ลองเชื่อใจเฮียเขาเถอะ โอ้ยโมเมนต์เชื่อใจเฮียเขาเถอะก็แอบเป็นมอนนิดนึงทำข้าวผัดรถไฟไหมเนี่ย มันจะได้ผลจริงเหรอพี่ ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ก็ทำเหมือนตอนที่ทำที่วัดนั่นแหละ แล้วทำไมต้องเป็นข้าวผัดเนี่ย พอดีพี่เห็นว่าที่ข้างตัวเขามันมีข้าวผัดที่ยังไม่ได้กินตกอยู่อะ มึงโม้ปะเนี่ย อินดีเทลขนาดนี้เนี่ย มึงเห็นอะไรกันแน่ ทุกขาจะเตะนะ เหมือนจะเป็นคนงานก่อสร้างอะน่าจะเกิดอุบัติเหตุบางอย่างก็เลยตกลงมาเสียชีวิตห้อยอยู่ที่ผนังอะตัวเขาดูไม่เกรียมไปหมดเลยด้วยอะ โฮมถ้าเกิดโฮมจะฟ้องอะไรเขาแล้วก็อย่าทำให้มันใหญ่โตล่ะ เอ้าทำไมล่ะครับอา ก็ที่ชาวเน็ตเขาพูดกันน่ะมันนั้นมีมูลนะสิ อย่างบ้านหลังนั้น มันเคยมีคนงานเดินสายไฟตกลงมาเสียชีวิต ที่ไม่มีใครรู้เรื่องนี้ เป็นเพราะอากับที่บ้านช่วยกันปิดข่าวสุดชีวิตเลยนะ เห็นจริง เห็นจริง อุ้ย พี่ครับ ผมเอาอาหารมาให้ครับ หน้าตาอาจจะดูไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ว่า ผมตั้งใจทำสุดฝีมือเลยนะครับ เขาแต่งผีน่ากลัวมากเลยเนาะ ดูดึกๆนิด พี่ครับ กลัวฝันร้าย บ้านที่พี่สร้าง มันสวยมากเลยนะครับ ดีเนาะ เฮียเขาไปแล้วเหรอ เฮ้ยพี่ และนี่ก็คือการเปิดตัวหมอผีคนใหม่ เฮ้ยผี นั่นก็คือ
หมอผีพี่พีทค่ะ ขอวามนุ้งหมีอ้วนข้างหลังด้วยนะคะ คอมเมนต์บอก หมอผีรอบอกต่อด้วยจ้ะแต่เราก็มองเขาว่าน่ะศพปรามาสเขาไปเยอะ ดิฉันทำสัญญาซื้อบ้านกับคุณเบสเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่อสังหาอื่นๆ ยังคงมีปัญหากรณีคล้ายๆกัน คุณโฮมจะทำยังไงคะ หมอผีรอบอกต่อด้วย กัน เธอเชื่อเรื่องผีไหม ไม่เชื่อค่ะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าความเชื่อเรื่องผีมีอิทธิพลต่อกฎหมาย ถึงขั้นเคยกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของระบบศีลธรรมของไทยณช่วงเวลาหนึ่งค่ะ โห เป็นวิกิพีเดียปะเนี่ยตอบซะจริงจังเลย ที่คุณโฮมถาม เพราะมันเกี่ยวข้องอะไรกับอสังหาที่จะขายใช่ไหมคะ ปู่ครับ เมื่อไหร่โฮมจะได้กลับบ้านสักทีอ่ะโฮมอยากกลับไปช่วยปู่ขายบ้านแล้วเนี่ย โฮมปู่ยังยืนยันนะโฮมต้องตอบปู่ให้ได้ก่อนว่าความหมายที่แท้จริงของคำว่าบ้านมันคืออะไร ไม่งั้นโฮมมาช่วยปู่ขายบ้านไม่ได้หรอก สร้างเรื่องไว้สุดๆเลยนะปู่ กัน ผมตัดสินใจได้แล้ว ผมตัดสินใจซื้อบ้านแล้วนะพี่ ขอบคุณพี่จริงๆอ่ะผมยังรอวันที่พี่กลับมาเป็นเชฟอีกครั้งนะ มึงเข้ามาได้ไงเนี่ย ก็มึงไม่ได้ล็อกห้องอ่ะ ก็มึงทำประตูห้องกูพังใช่กูล็อกได้ไงเราแล้วมึงมาที่ทำไม ต้องการอะไรอีก โมเมนต์นะเนี่ย กูก็อยากจะขายอสังหาที่กูมีทั้งหมด แล้วก็ย้ายกลับไปอเมริกา แล้วบอกกูทำไม มึงเองก็คงอยากจะหาเงินซื้อบ้านดีๆสักหลังใช่ไหมล่ะ แต่กูบอกมึงตรงๆเลยนะ กูแม่งโคตรไม่ถูกชะตามึงเลยว่ะ แล้วกูถูกชะตากับมึงมากมั้ง แต่ไหนๆเราก็ต้องหาเงินเหมือนกันนะ งั้นมึงกับกูเนี่ยมาร่วมมือกัน ร่วมทีมด้วยกันไหมล่ะ Welcome Home เอพิโซด1จ้ะโอ้โหคุณโดม สำหรับงานแรกเนี่ย มึงต้องทำฟรี เฮียไม่มีทางทำงานคนนิสัยไม่ดีแบบนี้หรอก ถึงแล้วโรงงานของกูที่จะมาให้มึงทดลองงาน พี่ว่ากลับเถอะที่รู้สึกแปลกๆอ่ะ ในเมื่อใช้คนอื่นแล้วมันไม่ได้เรื่องเนี่ย ก็ต้องทำเองแบบนี้แหละ อย่าลากันนะตอมใจตาย อยู่ที่โรงงานนี่แหละ ทำไมเรื่องมันถึงมาไกลได้ขนาดนี้วะเนี่ย เพลงก็ดีเนาะ ผียอกเนาะคนแต่งก็เก่งอ่ะ ให้พี่เอฟูแต่งแล้วฟิลลิ่งเหมือนดูแบบพวกแบบลิปออยล์สมัยก่อน พวกแบบฟังเพลง RS อะไรอย่างเงี้ยมีฟิลแบบอย่างนั้น อ่ะโอเคเรามารีแคปกันดีกว่าเรื่องจะพูดหลายเรื่องเลยนะครับผมกับซีรีส์เรื่องนี้บ้านหลอนออนเซลเนาะ EP ที่1นะครับผมเปิดมาถือว่า
โอเคต้องยอมรับก่อนว่าภาพดีทวีสุเนี่ยเขาเป็นสไตล์ของค่ายเขาเนี่ยของทีมงานทีมเนี่ยเขาจะเป็นสไตล์ที่เหมือนกับว่าเขาเป็นคนทำซีรีส์ผีมาเยอะอยู่ประมาณนึงแล้วเขาก็ทำพวกผีอย่างเงี้ยน่ากลัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องผีนี่ไว้ใจได้เลยครับว่าดูเรื่องนี้แล้วผีน่ากลัวแน่นอนนะไม่ต้องห่วงเลยนะคือแบบยังไงก็น่ากลัวอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยทางวันนี้ผู้กำกับเขาสปอยไปนิดนึงว่าคุณโดมเขาสปอยว่าจริงๆมันไม่ใช่ซีรีส์วายแต่เป็นซีรีส์แบบมิตรภาพลูกผู้ชายที่ดูมีพิรุธนิดหน่อย พิรุธแบบไหนเดี๋ยวเราติดตามกันเนาะแต่เขาบอกไว้แล้วว่าถ้า EP 1เนี่ยยังรู้สึกว่าเรามีพลังในการจิ้นได้ EP ต่อไปสบายละมีจิ้นให้เยอะกว่านี้แน่นอนเพราะอันนี้แค่ EP 1ก็รู้สึกยังจิ้นได้นะฮะก็ EP ต่อไปสบายละสบายตัวแน่นอนโอเคงั้นเรื่องผีหายห่วงนะครับผมเรื่องโมเมนต์เดี๋ยวมีให้หวานให้จิ้นกันนิดหน่อยอันนี้จบไปแล้วเรื่องนี้นะครับผมทีนี้เรื่องอะไรอีกนะครับผมภาพดีทวีสุเนี่ยคือเป็นค่ายที่เขาค่อนข้างจะละเอียดกับความเขียนบทให้กับตัวละครที่มาที่ไปตัวละครอะไรเงี้ยทำได้ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นจะบอกเลยว่าเรื่องเนี้ยหายห่วงแน่นอนกับการที่มันจะมีเหตุและผลให้กับการกระทำของตัวละครทุกๆตัวละครว่ามันมีเหตุปัจจัยอะไรถึงให้เกิดเป็นสิ่งนี้ทำไปเพื่ออะไรแล้วปลายทางจะเป็นยังไงแล้วตัวละครได้เรียนรู้อะไรอันนี้เป็นสิ่งที่ภาพดีถนัดมากเพราะฉะนั้นคิดว่าเดี๋ยวต่อไปเราคงจะได้เห็นเหตุและมูลของความคิดของแต่ละคนในการที่จะทำให้สิ่งที่อยู่ตรงหน้ามันแก้ไขได้แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งนั้นแน่นอนนี่ก็ต้องหายห่วงไปอีกเรื่องนึงนะอีกเรื่องนึงคืองานของภาพดีทวีสุเนี่ยงานภาพคนนี้รวมถึงพวกเกี่ยวกับพวกพร็อพคือของประกอบฉากเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับผมเราจะเห็นว่าอย่างเช่นของห้องของพีชกับปังเนี่ยเขาเก็บดีเทลไว้ตั้งแบบว่ามีความฝันอะไรอยู่ในห้องมีตัวดักฝันอยู่บนหัวเตียงนะครับเอาไว้เหมือนกับดักฝันร้ายอะไรเงี้ยเพราะเพิ่งมาเจอผีเนาะก็จะดักฝันร้ายเอาไว้อย่างเงี้ยหรือจะเป็นเหมือนกับว่ารายละเอียดต่างๆของในห้องที่จะเป็นของที่เกี่ยวกับเหมือนเป็นภาพความฝันภาพเอาอาหารที่เกี่ยวกับความฝันอยากเป็นเชฟรวมถึงความฝันเดียวกับปังคืออยากจะมีบ้านสักหลังนึงอะไรเงี้ยอยากจะมีเงินสักก้อนนึงเพราะฉะนั้นเขาจะเก็บรายละเอียดตรงนี้ได้ดีนะครับผมรวมถึงรายละเอียดต่างๆที่อยู่ในฉากอื่นๆด้วยก็ถือว่าเขาเก็บดีเทลได้ครบดีอันนั้นก็หายห่วงไปอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ความเป็นภาพดีเนี่ยเขาทำซีรีส์ที่เหมือนกับเป็นมีความแบบตลกนะครับผมคล้ายๆเขาอังคารคุมโปมแบบนี้มีความตลกนะครับผมผสมกับความแบบน่ากลัวเนี่ยเขาทำได้เก่งมากนั่นน่ะพอมันมาได้ความแบบเนี้ยที่เป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ภาพดีเขาเคยทำมาแล้วรู้สึกว่าอันนี้เราก็หายห่วงอีกแล้วว่าซีรีส์นี้ต้องตลกแล้วก็มีความน่ารักแล้วก็มีความอบอุ่นมีความน่ากลัวผสมกันไปในตัวและที่หายห่วงไปอีกขั้นหนึ่งคือเราได้4คนนะครับผมซึ่งเป็นคนที่สนิทกันมากในค่าย GMTV เนาะเรียกว่าค่ายส่งมาคือเอาตัวท็อปมาให้กับภาพดีจัดการเลยนั่นคือเตนิวแล้วก็มุกวรณิตแล้วก็น้องแจนนะฮะ4คนเนี่ยเขาสนิทกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพอมาอยู่เนี่ยมันเป็น4คนที่คาแรคเตอร์ต่างกันแล้วพอมาอยู่ในเรื่องเดียวกันอ่ะมันทำให้ดึงมุมมองของความเป็นคาแรคเตอร์ที่มันแตกต่างกันออกมาได้อย่างลงตัวแล้วมันก็ดูสนุกสนานไปในตัวนะก็เลยคิดว่าเป็นคู่ที่เป็นแบบ4คนที่ลงตัวมากๆในการอยู่เรื่องนี้เพราะฉะนั้นน่ะรู้สึกว่าด้วยเอลิเมนต์เหล่านี้ด้วยปัจจัยเหล่านี้รู้สึกว่าซื้อเรื่องนี้หายห่วงแล้วดู EP 1คิดว่าทุกคนก็ชมคิดเหมือนกันว่ามันโอเคมันอยู่ในไวฟ์และโทนที่สนุกขำซึ้งกินใจแฮปปี้หัวเราะแล้วก็น่ากลัวไปในตัวซึ่งมันหลายรสมากในซีรีส์1ตอนรวมถึงการตัดรู้สึกว่าการอีดิเตอร์ของทางภาพดีเนี่ยเขามีการตัดที่แบบได้จังหวะดีอ่ะมันเป็นความชุบเล่าเรื่องเร็วแต่ก็รู้เรื่องไม่ได้แบบเล่าเรื่องไม่รู้เรื่องไม่ใช่เล่าเรื่องตัดแล้วไม่รู้เรื่องคือตัดเร็วด้วยเป็นจังหวะด้วยแล้วก็ยิ่งจังหวะแบบจังหวะตกใจจังหวะผีออกหรือจังหวะแค่สะกิดไหล่ทักการเปิดประตูมาตึงตังมันก็ทำให้คนตกใจได้แล้วอ่ะส่วนเรารู้สึกว่าตรงนี้คือสิ่งที่เขาทำได้ดีมากและเก่งมากเพราะฉะนั้นเราว่าหลายๆอย่างตรงนี้มันลงกันรู้สึกว่าซีรีส์มันน่าจะออกมาดีตามที่เราคิดไว้แน่นอนนะผมพอดูจาก EP 1แล้วรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้ดียังไงอีกรู้สึกว่าด้วยความเป็นซีรีส์เรื่องเนี้ยมันมีส่วนผสมของความเป็นเหมือนกับคนเห็นผีเราคงจะได้เจอซีรีส์มาเยอะมากหรือหนังมาเยอะมากแล้วครับที่เราตัวละครเอกเห็นผีแล้วก็ต้องไปช่วยคนเหมือนช่วยวิญญาณก่อนที่เขาจะจากไปอีกโลกนึงก่อนที่เขาจะไปเกิดใหม่ไปช่วยภารกิจอะไรบางอย่างทำให้รู้สึกว่าวิญญาณนั้นเขาหายห่วงจากโลกใบนี้แล้วไปเกิดใหม่แล้วว่าเราคงจะเห็นหนังมาเยอะซีรีส์มาเยอะที่มีมาในโทนแบบนี้ซีรีส์เกาหลีก็มีที่เหมือนก็จะเป็นแบบนางเอกเห็นผีหรือบางคนไปถึงขั้นแบบว่าเห็นผีแล้วต้องไปสืบคดีไปช่วยฟ้องร้องคดีแทนผีมันก็มีมาแล้วแต่ทีเนี้ยสิ่งที่ภาพดีทำคือมันไม่ใช่แค่นั้นเขาเอามาผสมกับความเป็นถ้าใครเคยดูซีรีส์เกาหลีนั่นนึงพี่แฮมนึกถึง Move to Heaven ที่เป็นเหมือนกับว่าเด็กออทิสติก
เหมือนคนหนึ่งที่เขาเกี่ยวกับเหมือนกับจัดการเกี่ยวกับศพอะครับผมที่เหมือนกับเวลาศพคนที่จัดการห่อศพไปฝังนู่นนี่นั่นคล้ายๆกับกู้ภัยบ้านเราประมาณนี้นะฮะซึ่งซีรีส์เรื่องนั้นทำไว้ดีมากๆเพราะว่าเขาอะไม่ใช่แค่คนเก็บศพไปชาปนกิจแต่เขาเป็นคนที่มาเก็บศพและเขาอยากระหว่างเก็บศพเขาจะเจอของอะไรบางอย่างที่อยู่ในบ้านของคนตายแล้วเขาก็จะเอาของสิ่งนั้นไปคืนให้กับลูกหลานของคนคนนั้นหรือญาติของคนคนนั้นแล้วมันก็จะมีเรื่องราวอยู่ในนั้นเรื่องราวบางเรื่องทำให้ร้องไห้ได้เลยนะครับผมซึ่ง Move to Heaven ทำไว้ดีมากเป็นซีรีส์ที่แบบมีทำไว้ดีแล้วก็มีความหมายแล้วก็มีนัยยะแฝงเยอะมากถ้าใครไม่เคยดูลองไปดูนะน่าจะอยู่ใน Netflix มันไม่แน่ใจลองไปหาดูได้ซึ่งพี่แฮมรู้สึกว่ามีส่วนผสมแบบนั้นมาอยู่กับการที่เป็นซีรีส์หรือละครที่คนเห็นผีเอามารวมกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเห็นในต่อไปในแต่ละ EP คือการที่เขาเข้าไปก่อนจะขายบ้านไปไล่ผีแต่ก่อนจะไล่ผีเนี่ยมันคือการที่เขาเห็นผีก่อนแล้วเขาก็ไปสืบประวัติของผีตนนั้นว่าเขาเคยเป็นใครมาแล้วก็ช่วยเขาหมดห่วงหรือหมดความกังวลหรือแก้อะไรบางอย่างเพื่อให้เขาได้ไปเกิดหรือเขาก็ออกมาจากบ้านหลังนี้ซึ่งเราเชื่อว่าเหตุตรงนี้แหละหรือปัจจัยตรงนี้แหละที่ทำให้ผีออกไปอ่ะน่าจะเป็นแบบมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเราดูแล้วจะซึ้งไปกับเรื่องราวของตัวละครของผู้ตายที่ตายไปแล้วยังเป็นวิญญาณอยู่ที่นี่อยู่แล้วในขณะเดียวกันมันก็คือการที่ตัวละครหลักเนี่ยก็เข้าไปเรียนรู้อะไรบางอย่างจากสิ่งที่เขาช่วยผีเหล่านั้นด้วยแล้วว่า มันมีไวฟ์ของความซึ้งไว้ของความกินใจไว้ของความหมายของชีวิตอยู่ในนั้นซึ่งเราไม่แน่ใจว่าภาพดีเขาจะเขียนไปซึ้งถึงขั้นไหนนะแต่เราเห็นความเป็นแบบมันมีอะไรหลายอย่างที่จะไปถึงขั้นนั้นได้อยู่อะไรเงี้ยพอดูจาก EP 1 ให้ EP เดียวเราจะเห็นว่าผีเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะฮะเป็นผีที่เกิดจากอุบัติเหตุคนงานก่อสร้างอยู่ในบ้านถูกไหมฮะตกลงมาแล้วโดนสายไฟช็อตตายอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นรอยไหม้อยู่แบบนั้นซึ่งก่อนตายเขาก็กินข้าวอยู่แล้วก็อาจจะแบบสะดุดล้มลงมายังกินข้าวไม่เสร็จเลยแล้วก็มาตายซะก่อนบ้านก็ยังทำไม่เสร็จห่วงของเขาที่อยู่ในบ้านหลังนี้คือเขายังทำบ้านไม่เสร็จเขายังกินข้าวไม่เรียบร้อยสิ่งที่ตัวของพีททำให้ก็คือการที่เห็นว่าเขามีข้าวอยู่ข้างตัวในตอนที่เขาเห็นเป็นภาพแบบเป็นผีเนาะก็เลยทำข้าวให้กินจุดธูปบอกแล้วก็ให้มากินข้าวให้เรียบร้อยก่อนจะพูดประโยคเบาๆประโยคนึงซึ่งรู้สึกว่ามันซึ้งมากมันอาจจะมาโมเมนต์แค่แบบ10 วินาทีแต่รู้สึกว่าเป็น10 วินาทีที่เราเชื่อว่าใครหลายคนที่แบบเป็นคนที่แบบเซนซิทีฟอะเราว่าร้องไห้กับฉากนี้ได้เลยเพราะว่ามันมีความมันมีทรงพลังอยู่นะในการที่เขาใส่เพลงลงมาถ่ายเป็นรูปบ้านให้เห็นคือมันดูแล้วรู้สึกว่ามันกินใจอยู่ตรงที่แค่บอกว่าพี่ไม่ต้องห่วงนะบ้านที่พี่ทำมาสวยมากคือแค่เนี้ยมันคือประโยคของนึกถึงถ้าสมมติเราเป็นคนงานก่อสร้างที่เรามีห่วงว่าเราจะทำบ้านไม่เสร็จแล้วเราไม่รู้ทำบ้านสวยไหมคนอยากจะอยู่บ้านหลังนี้ไหมเราก็ยังแบบยึดติดอยู่แบบนั้นจนเราอยู่ตรงที่เนี้ยไม่ไปไหนอ่ะแล้วอยู่ดีก็มีคนมาบอกว่าโอเคบ้านพี่สวยมากนะพี่ไม่ต้องห่วงแล้วมันคงแบบมันกินใจมากๆเนาะซึ่งเราสึกว่าเนี่ยคือแค่เบาๆนะเราว่า EP ต่อไปอ่ะมันจะเป็นผีที่มีปมอะไรมากกว่านี้อาจจะต้องเป็นปมถึงขนาดว่าต้องไปตามญาติเขามาเคลียร์ต้องไปเคลียร์เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเขาหรือว่าต้องไปช่วยเรื่องความรักของคู่รักบางคู่ที่เขาเลิกกันไปแล้วแฟนเขาตายหรือว่ามันอาจจะไปถึงขั้นที่เหมือนกับแบบว่าเป็นผีที่แบบจองล้างจองผลาญเป็นแบบจองเวรก็ได้ที่อารมณ์เหมือนกับว่าทำยังไงก็ไม่หายสักทีอะไรเงี้ยเป็นผีดุผีน่ากลัวก็อาจจะไปถึงขั้นนั้นได้เพราะฉะนั้นเราคิดว่ามันมีภารกิจที่มีทั้งความเสี่ยงอยู่ในนั้นแล้วก็มีทั้งความอบอุ่นอยู่ในนั้นปนกันไปเพราะฉะนั้นแล้วแต่ละ EP คงจะเป็นเรื่องของ Ghost Story 1เรื่องหมายความว่า EP 2คงเป็น1เรื่องน่าจะเป็นผีที่เป็นไซซีเนาะน้องไซซีเนี่ยแต่ละ EP ก็จะมี1เรื่องไปเรื่อยๆเนาะรู้สึกซีรีส์จะมี10 EP มั้งก็คิดคงจะเป็นอีกบ้านอีก9หลังที่เหลือต่อจากนี้นะว่าจะเป็นหลังไหนบ้างอาจจะเป็นโรงงานก็ได้อันที่หน้าไม่ใช่บ้านที่หน้าเป็นโรงงานก็จะเป็นอสังหาต่างๆอีก9ที่นั่นแหละที่เราต้องไปเคลียร์อันนี้คิดถึงขั้นว่าที่สุดท้ายจะเป็นบ้านเขาเองหรือเปล่าเพราะว่ามันมีประโยชน์นึงตอนที่ทนายความบอกว่าแบ่งสมบัติให้เนี่ยตอนที่เผาศพเรียบร้อยแล้วคุณปู่ครบ100 วันเนี่ยจะให้เอาอัฐิของคุณปู่เนี่ยไปไว้ที่บ้านหลังเดิมของคุณปู่คำว่าบ้านหลังเดิมแสดงว่ามันเคยมีบ้านหลังเก่าของคุณปู่อยู่บ้านนั้นมีวิญญาณอยู่หรือเปล่าแล้ววิญญาณปู่อยู่ที่นั่นหรือเปล่าเขาจะต้องไปปลดปล่อยวิญญาณปู่ในบ้านหลังสุดท้ายหรือเปล่าอันเนี้ยน่าสนใจเพราะรู้สึกว่าถ้าเราคิดถึงตัวละครทั้ง4ตัวก่อนแล้วกันนะฮะว่ามันมีเหตุปัจจัยอะไรบ้างแต่ละคนมีเรื่องราวของตัวเองมีสตอรี่ของตัวเองเนาะ
เอาเริ่มจากแบบปังก่อนแล้วกันเขาเป็นแบบเน็ตไอดอลเขาอยากจะเป็นเหมือนกับ TikToker เขาอยากจะเป็นคนขายของในโซเชียลที่แบบดังมีชื่อเสียงแล้วตอนนี้ก็คือกำลังจะดังแล้วเพราะว่าพี่ชายมองเห็นผีกำลังใช้พี่ชายเป็นสะพานในการทำคอนเทนต์อยู่นะครับผมก็ดังขึ้นไปเรื่อยแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเขาเป็นน้องสาวที่ใจสู้ในจังหวะที่พี่ชายเห็นผีแล้วไม่สามารถจะเป็นเชฟได้อีกแล้วทำอาหารไม่ได้แล้วไม่มีเงินไม่มีงานไป3 ปีเนี่ยเขาเป็นคนเดียวที่ดูแลบ้านดูแลพี่ชายแล้วเขาเป็นห่วงพี่ชายโดยไม่บ่นสักแอะไม่หนีพี่ชายไปด้วยคือดูแลกันเป็นพี่น้องที่ดีมากๆเพราะมันจะต้องมีปมบางอย่างเกี่ยวกับความเป็นพี่น้องของเขามันจะต้องมีจุดที่พี่น้องเขาแตกหักหรือเปล่าเราไม่แน่ใจเราจะมีจุดที่ทำให้พี่น้องต้องรักกันมากขึ้นหรือเปล่าเราว่ามันจะเป็นฟีลลิ่งแบบนั้นหรือเปล่าซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันคือสิ่งที่มันเป็นตัวละครปังๆซึ่งเรารู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรอย่างที่ทำให้ตัวของปังเป็นบทเด่นของเขาใน EP นั้นซึ่งมาสะท้อนกับเรื่องราวของเขาซึ่งเรายังไม่เห็นปมที่มันมากกว่านี้เนาะเราจะเห็นปมแค่เรื่องนี้แหละเขาต้องดูแลพี่ชายของเขาต้องไม่เขาเหนื่อยแค่ไหนเขาพูดออกไปไม่ได้มันไม่มีใครที่เข้าใจความเหนื่อยของเขาแม้พี่ชายจะพูดมาก็ตามว่าพี่ขอโทษนะที่พี่แบบห่วยมากๆเลยที่ดูแลน้องไม่ได้แต่มันก็คืออาจจะเหมือนกับแบบมันยังไม่ไปถึงจุดที่เข้าไปถึงใจของน้องว่าจริงๆแล้วน้องเหนื่อยแค่ไหนเราว่าตรงเนี้ยอาจจะเป็นจุดที่เขามาเล่นได้ใน EP ต่อไปที่สะท้อนกับเรื่องผีตนใดตนหนึ่งที่จะเกิดขึ้นคนที่2คือน้องมุกเนาะในบทของทนายกันเนี่ยเขายังเก็บความเป็นตัวเองไว้อยู่ซึ่งเขาถูกถ่ายทอดมาด้วยความที่เป็นคนนิ่งเป็นคนแข็งแกร่งเป็นคนที่ไม่แสดงอารมณ์แต่เราเชื่อว่าข้างในเขามีจุดอ่อนไหวอยู่เป็นจุดเซนซิทีฟอยู่แล้วว่าเชื่อว่ามันจะมีบางตอนที่มันไปกระแทกถึงจุดนั้นทำให้ทนายกันรู้สึกแบบเชื่อในการที่มีผีเชื่อในการที่มันมีเรื่องแบบนี้อยู่จริงแล้วก็เป็นคนที่อ่อนไหวและเป็นคนที่ซอฟต์มากขึ้นรู้สึกว่าปลายทางของ4ตัวละครเนี่ยมันจะมาเจอกันตรงกลางรวมถึงมาคนที่3คือน้องพีชเนี่ยตอนแรกเขาจะเขียนด้วยคำว่าพีชที่แปลว่าแบบสันติเนาะไม่ใช่เขียนด้วยพีชที่เป็นลูกพีชซึ่งพีชเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วปมใหญ่สุดเลยของตัวละครที่เป็นตัวละครหลักด้วยที่เขาเห็นผีอุบัติเหตุที่เขาเห็นผีมันเกิดจากอะไรยังไม่ได้บอกนะฮะเรื่องนี้ก็ต้องไปคลายปมกันอีก2คือพอเห็นผีมาแล้วความฝันเขาพังทลายหมดเลยเขาไม่กล้าเขาเป็นคนกลัวผีมากๆบางคนอาจจะบอกว่าผมจะกลัวอะไรขนาดอยู่มา3 ปีเหมือนที่ปังคิดเนาะแต่บางคนคือกลัวก็คือกลัวนะฮะเห็นยังก็เห็นไม่ได้มันจะทำอาหารทำอะไรก็ทำไม่ได้สมมติถ้าสมมติในครัวของเขาเจอผีอยู่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ยิ่งเขาเห็นผีก็ยิ่งเข้าหาเขามากขึ้นด้วยอาจจะเป็นแบบนั้นมันทำให้เขาไม่กล้าทำอาหารอีกเลยกลัวมากๆจนแบบต้องไปอยู่ช่วยงานวัดทำอะไรไม่ได้เงินก็ไม่มีอะไรเงี้ยความฝันก็ต้องเสียไปแล้วความฝันเขาจะดึงกลับมาได้ไหมการที่เขาจะดึงความฝันกลับมาได้นั่นคือเขาต้องชนะความกลัวที่เขาเกิดขึ้นกับเขาก่อนหากเขาไม่สามารถที่จะทำให้หายเห็นผีได้เขาต้องอยู่กับผีจนรู้สึกว่าการที่อยู่กับผีแล้วเขามีความสุขกลับมาที่ตัวละครของตัวพีชคือเขามีความสุขยังไงเขาเป็นคนใจดีเขาเป็นคนชอบช่วยเหลือคนชอบซีนหนึ่งมากๆตรงที่เหมือนกับว่าเขาคุยกับเบสเนาะเบสก็คือน้องเพิร์ทในเรื่องเขารู้อยู่แล้วว่าพี่เขาเห็นผีก็เลยหลอกให้มารีวิวบ้านแต่จังหวะที่เหมือนกับผมไม่มีทางออกแล้วพี่ผมมีพี่คนเดียวเพราะผมรู้ว่าพี่เห็นผีผมขอพี่ช่วยหน่อยถ้าเป็นคนกลัวผีจริงๆเขาต้องวิ่งหนีนะแต่ไม่ลึกเขาเป็นคนที่ยังใจดีอันนี้คือเบสนี่คือน้องที่เขารู้จักน้องที่เขาสนิทเขายอมที่จะหันหลังกลับมาดูว่าผีเป็นยังไงเขายอมที่จะกลับมาช่วยซึ่งว่าจริงๆเขามีจิตใจอยากจะช่วยเหลืออยู่เขามีจิตใจดีอยู่เพราะฉะนั้นถ้ากลับตรงนี้เป็นพลังงานที่ต่อไปเขาเห็นผีแต่เขาอยากจะช่วยคนแทนเขาสงสารผีแทนเขารู้สึกว่าผีไม่น่ากลัวต่อไปแล้วแต่ผีทุกคนที่ยังเห็นที่เขาเห็นทุกคนต่างมีเรื่องมีราวหรือปมในชีวิตก่อนตายทั้งนั้นให้เขาได้ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือหรือจะไม่ช่วยก็ได้เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ความกลัวเขาหายไปและกลายเป็นว่าเขาเข้าใจแล้วใส่ใจคนอื่นจากที่เขาเป็นอยู่แล้วมันเพิ่มมากขึ้นไปอีกและพอเขาช่วยผีได้1 ตน 2 ตน 3 ตน 4 ตนมันจะเกิดความภูมิใจในตัวเองค่ะแม้มันจะกลัวผีและไม่กล้ามองผีอยู่แต่มันจะรู้สึกว่าการมองผีครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วว่าตรงนี้มันคือสิ่งที่จะทำให้ตัวละครตัวนี้มันกลับมาเป็นเชฟได้อีกครั้งหรืออาจจะกลายเป็นหมอผีก็ได้ในอนาคตที่เป็นคนปราบผีจริงๆที่ไม่ใช่เป็นหมอผีหลอกลวงแบบสื่อเจ้ชอบความเป็นสื่อเจ้มากๆติด3 ดาวถ้าใครไม่เคยดูหนังเรื่องนี้นะลองไปดูนะฮะรู้สึกว่าชื่อเลยนะ All at Once ที่มิเชลโยเล่นหนังออสการ์ครับผมจำชื่อเรื่องไม่ได้ก็เป็นในเรื่องก็จะเป็นเหมือนกับใช้เขาชื่อว่าสื่อเจ้นะทะลุมิติทะลุจักรวาลทะลุมัลติเวิร์สซึ่งไอ้ตนที่ให้โอนเงินก็บอกเหมือนกันว่าสื่อเจ้ปราบผีอะไรนะฟันอะไรซิงอะไรนะฟันซิงใช่ปะหรือจำชื่อไม่ได้ผมจำชื่อไม่ได้แต่รู้สึกว่า
นั่นแหละก็คือปราบผีทุกมัลติเวิร์สก็คือเรื่องของมัลติเวิร์สก็คือไอ้เรื่องสื่อเจ้ที่เป็นหนังเรื่องเนี้ยมันเป็นเกี่ยวกับมัลติเวิร์สเป็นหนังของค่าย A21 นะครับผมก็ลองไปหาดูกันเป็นหนังที่แบบโอ้โหดูยากเหมือนกันแต่ก็เป็นหนังระดับรางวัลเลยครับผมเพราะว่ามันดูยากแล้วมันก็มีให้แง่คิดเยอะพอสมควรลองไปหาดูกันเขาก็รอเรื่องนั้นมานะครับผมทีนี้เขาเห็นว่าเนี่ยสื่อเจ้ก็เป็นแบบปราบผีแต่ปราบผีช่วยอะไรไม่ได้อนาคตพีชอาจจะเป็นหมอปราบผีที่เก่งกว่าพวกนี้ก็ได้นะเพราะว่าเห็นผีจริงๆแล้วเข้าใจผีจริงๆแล้วเป็นฟีลลิ่งเหมือนกับอยากจะช่วยผีตอนนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยทีนี้มันก็ดันต้องมาจับรวมทีมกับน้องโฮมนะครับผมน้องโฮมเนี่ยก็คือจริงๆเขาเป็นตัวละครที่มีมิติเยอะมากๆตัวละครหนึ่งเลยนะแต่เขายังถูกเล่าแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยคือเป็นเด็กอะที่พ่อแม่เสียหมดแล้วคุณสมใจเนี่ยวิมานสุขมั่นเนี่ยเสียไปแล้วนะคุณพ่ออยู่กับคุณอาแล้วก็อยู่กับคุณปู่นะฮะคุณอาสมคิดแล้วก็คุณปู่นะคุณปู่สมัยแล้วก็มีลูกติดจากเมียเก่าของคุณปู่มาอีกนะครับผมก็ทุกคนอยู่กันแบบนี้เด็กๆเนี่ยก็คืออยู่กับคุณปู่มาปู่เลี้ยงมามีการฉีดน้ำนะฉีดน้ำเล่นกันจนปู่ขนาดว่ารักหลานขนาดนี้เอารูปที่ตัวเองตั้งไว้เป็นรูปที่ปู่ถือปืนฉีดน้ำเพราะฉะนั้นก็คือแสดงว่ารักหลานมากทีเนี้ยมันมีประโยคนึงตอนที่เขาเคยอยู่เมืองนอกแล้วบอกว่าอยากจะกลับมาช่วยปู่แล้วแต่ปู่บอกไว้ว่าถ้าอยากจะกลับมาขายบ้านคือขายบ้านไม่ได้เธอต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าบ้านมีความหมายว่าอย่างไรบ้านมันคืออะไรถึงถ้าตอบได้เมื่อไหร่ปู่ถึงจะให้กลับมาช่วยขายบ้านแล้วว่าอันนี้คือสิ่งคีย์เวิร์ดสำคัญที่ถ้าเขาจะมาสืบทอดธุรกิจต่อจากตระกูลตอนนี้ยังไม่รู้เลยใครจะสืบทอดธุรกิจตระกูลเพราะดูแต่ละคนเนี่ยทั้งอาแต่ละคนก็ดูทำสืบทอดธุรกิจตระกูลไม่ได้เพราะเขาบอกเป็นตระกูลอสังหาริมทรัพย์ใช่ป่ะดำเนินธุรกิจขายอสังหาริมทรัพย์มันไม่ใช่แค่มีทรัพย์สินเพื่อขายแสดงว่าต้องมีหุ้นอยู่ในบริษัทมีอะไรอย่างนี้ด้วยอะไรเงี้ยก็ไม่แน่ใจว่าจะมีถึงขั้นไหนเนาะแต่การที่เขาเข้ามาอยู่เนี่ยตอนแรกเขามาแค่หวังว่าฉันจะขายเอาเงินกลับไปอยู่อเมริกาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเนาะถ้าตอนเนี้ยเขาก็เปลี่ยนไปแล้วมันมุมมองมันเปลี่ยนมุมมองหนึ่งคือปู่เคยบอกไว้ว่าให้เข้าใจคำว่าบ้านก่อนว่าบ้านคืออะไรมุมมองที่2คือเขากำลังหาพาร์ทเนอร์ก็คือพีชนั่นแหละในการที่จะปราบผีในแต่ละบ้านเพื่อจะได้ขายทรัพย์สินนั้นได้ตามแผนที่เขาตั้งใจไว้ก็ต้องมาให้พีชช่วยแล้วเขารู้สึกคือเขาเป็นเด็กที่จริงๆเขาเป็นคนใจอ่อนและเป็นคนสนใจคนรอบข้างอยู่นะแต่เรื่องมันไม่ได้พูดออกมาตรงๆแบบนั้นแต่เราจะเห็นว่าเขาเป็นคนที่เหมือนแบบเขาสังเกตว่าคนนี้ทำอะไรเขาดูว่าเขาดูว่าพีชทำอะไรอยู่เขาดูว่าพีชเป็นยังไงแล้วพีชดูแบบน่าเชื่อถือจริงพีชไม่ได้มาหลอกและพีชก็ดูเป็นคนเห็นใจผีจริงๆเขารู้สึกว่าคนนี้มันมีความผูกพันพิเศษบางอย่างรู้สึกว่ามันน่าจะช่วยเขาได้จากการดูคลิปดูอะไรต่างๆดูเกิดเขาเลยนะการกระทำต่างๆของตัวพีชอะไรเงี้ยก็ทำให้รู้สึกว่าเขามั่นใจมากขึ้นที่จะทำร่วมงานกับคนนี้ได้อะไรเงี้ยก็เลยเลือกที่จะมาร่วมงานกันแบบก็มีความร่วมงานแบบโรแมนติกสักหน่อยมันดักนอนอยู่ในห้องนอนตะแคงมองกันอะไรก็ใช่เรื่องอยู่เนาะก็จะมาตื่นพร้อมกันหรือไงก็ไม่รู้ถ้าเขาไม่ตื่นจะปลุกไหมก็ไม่รู้ก็เอาเป็นว่าก็มาขอความช่วยเหลือละกันทีเนี้ยเราเชื่อว่าหลังจากเนี้ยมันจะเป็นการที่2คนนี้จะสนิทกันมากขึ้นจากบอกฉันไม่ทันจะสนิทกับแกได้หรอกก็มาสนิทกันมากขึ้นแล้วก็จะได้เรียนรู้จักกันมากขึ้นแล้วก็เรียนรู้ผ่านเรื่องราวของแต่ละคนกันมากขึ้นคนนึงรวยสุดขั้วคนนึงจนเนาะไม่ได้มีอะไรตอนนี้คนนึงมีความฝันที่ยิ่งใหญ่คนนึงไม่มีความฝันเลยเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มันต้องเรียนรู้กันละกันแล้วถึงบอกทีมเขียนบทน่าจะเขียนออกมาดีมากๆเพราะว่าพอเขียนบทตัวละครแบบนี้แสดงว่าต้องมีอะไรให้เล่นเยอะแล้วจะรู้สึกว่าตัวของโฮไม่มีอะไรเลยแค่เด็กๆกลางๆคนนึงแค่เอาเงินของคุณปู่มาผลาญเล่นแล้วไม่ใช่แบบนั้นแล้วว่าเรื่องเขายังเล่าไม่ละเอียดเขายังเล่าไม่เต็มที่ว่าตัวละครตัวนี้คิดยังไงเราเชื่อว่าตัวละครตัวนี้มีปมอยู่พ่อแม่จากไปได้ยังไงเขารักคุณปู่แค่ไหนทำไมคุณปู่ถึงไว้ใจเขาขนาดนี้เขาเป็นเด็กน่ารักขนาดไหนเขาเผยความน่ารักตัวนั้นมาหรือยังหรือความน่ารักนั้นมันถูกเก็บเอาไว้เขาเป็นคนใส่ใจหรือช่วยเหลือคนอื่นแค่ไหนมันมีหลายเรื่องที่ยังไม่พูดแล้วเราเชื่อว่ามันจะโยงไปถึงการที่ปู่เขาจัดงานศพ100 ปี100 วันใช่ไหมที่ไวทุกอะไรเงี้ยแล้วเป็นงานปาร์ตี้ใหญ่เลยเราเชื่อว่ามันต้องมีเรื่องเกี่ยวกับปู่เขาแน่นอนเพราะว่าเราเห็นหน้าศพของคุณปู่เขาอยู่แล้วมันไม่จำเป็นต้องแต่งศพถ้าจะไม่เล่าเรื่องปู่อีกรอบนึงที่เป็นผีเราเลยคิดว่าเขาคงจะเล่าเรื่องผีคุณปู่แน่นอนสัก EP นึงนะฮะซึ่งผีคุณปู่นี่แหละคือที่จะมาคลายปมในใจเขาให้เขารู้จักคำว่าบ้านคืออะไรแล้วก็คำตอบของความเป็นบ้านเนี่ยบ้านแต่ละคนเราเคยดูหลายเรื่องเนาะอย่างทอถ้าเราเคยดูแบบอเวนเจอร์ก็จะบอกว่าไม่มีแอสการ์ดอยู่แล้วบ้านก็คือผู้คนเนาะบ้านก็คือแต่สำหรับเราเนาะอยากจะรู้เหมือนกันว่าเรื่องนี้จะให้นิยามของว่าบ้านแบบไหนบ้านคือสถานที่ไหมหรือบ้านคือใครก็ตามที่อยู่แล้วด้วยอบอุ่นเพราะฉะนั้นบ้านมันหลังใหญ่โตมโหฬารแค่ไหนถ้าเราอยู่คนเดียวแบบคุณปู่ก็อาจจะไม่มีความสุข
อาจจะคิดถึงหลานอาจจะคิดถึงคนอื่นๆแต่ถ้าบ้านที่มันไม่มีบ้านเลยก็ตามมันล่อนเร่ไปเรื่อยๆแต่มันอยู่กับคนที่สุขใจไปเรื่อยๆอันนั้นจะเรียกว่าบ้านก็ได้เพราะฉะนั้นบ้านมีหลายนิยามหลายรูปแบบเลยอยากจะรู้ว่าตกลงซีรีส์เรื่องเนี้ยจะให้นิยามคำว่าบ้านแบบไหนแต่เราเชื่อว่าสุดท้ายแล้วตอนจบ4 คนนี้จะเป็นบ้านของกันและกันนะทนายกันก็จะดูอ่อนลงทุกคนก็จะเข้ามาสู่จุดตรงกลางมากขึ้นแล้วก็รู้สึกรักกันมากขึ้นสนิทกันมากขึ้นชอบมุกนึงตอนที่เหมือนกับว่าพี่หน้าตาดีขนาดนี้เห็นไหมเขามาทวงเงินค่าเช่าบ้านแล้วปังบอกว่าพี่ชายหนูหน้าตาดีขนาดเนี้ยเชื่อเธอค่ะเดี๋ยวเขาต้องตกถังข้าวสารเขาสักวันเดี๋ยวเขาจะต้องมีคนรวยมาเปะแบบว่ามาเอาเขาเป็นแฟนพูดเหมือนบอกไว้เป็นในเนาะว่าจะไปเป็นแฟนกับคุณโฮมหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ต้องไปรอดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงงั้นเราเชื่อว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ดีแน่นอนแล้วก็เป็นซีรีส์ที่น่าจะให้แง่มุมอะไรหลายๆอย่างในแต่ละ EP และแขกรับเชิญก็ไม่อั้นแน่นอนทุก EP จะมีแขกรับเชิญที่เขาเก็บเอาไว้อยู่แล้วนะแต่ EP นี้เขาก็มีพี่กอจิเนาะแล้วก็คงมีหลายๆคนใน EP ต่อไปนะที่ยังไม่เปิดเผยออกมาอะไรเงี้ยเราคิดว่าแต่ละเรื่องราวก็จะทำให้สะท้อนให้เห็นมุมมองของตัวละครเติบโตเป็นแบบไหนรวมถึงเราเองก็จะได้อะไรจากการดูซีรีส์ด้วยก็ได้จากมุมมองของแต่ละตัวอย่าง EP เนี้ยก็คือพูดเลยว่ามันไม่แค่ EP เปิดแต่เราเริ่มเห็นโทนเห็นวายแล้วว่าจะไปทางไหนได้โอเคงั้นคงต้องรอดูต่อไปว่าเรื่องจะไปในทิศทางไหนแล้วก็จะอบอุ่นใจแค่ไหนคงดูรู้สึกว่าคงดูแล้วมีความสุขแล้วก็ดูแล้วก็หัวเราะไปด้วยมีความดราม่าแต่ที่สำคัญที่สุดนะฮะใครกลัวผีเรื่องนี้เตือนไปนิดนึงว่าน่ากลัวอยู่นะคือค่ายภาพทีวีสุขเขาทำซีรีส์ผีเนี่ยเขาทำแบบน่ากลัวอยู่แล้วแล้วเขาก็นิยามความเป็นผีด้วยการที่เขาเราไม่แน่ใจว่าจะมีผีหน้าสวยมาหรือเปล่านะเพราะตอนนี้ผีออกมาทุกตัวเนี่ยคือเป็นผีน่ากลัวหมดเลยแต่งหน้าโอ้โหเอฟเฟกต์แบบเหมือนกับแบบหัวตายไม่ดีทุกคนเพราะทุกคนแบบดูหน้าเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยนะครับผมคือเราไม่แน่ใจว่าคือท่านนิยามผีบางคนจะเหมือนกับบางคนเขาเป็นแค่วิญญาณไงเขาก็ยังคงรูปลักษณ์เหมือนตอนมีชีวิตอยู่แบบนั้นมันไม่จำเป็นต้องหน้าเละเขาก็จะเป็นหน้าสวยๆมาก็ได้แต่เป็นวิญญาณหรือว่าอย่างนั้นน่ะมันอาจจะยากกับการเล่าเรื่องตรงที่ว่าถ้าเขาทำให้ผีมันดูเป็นคนน่ะมันทำให้ตัวผีแยกไม่ออกว่าใครเป็นผีใครเป็นคนมันต้องไปเล่าเรื่องนั้นอีกเนาะว่าเขาสับสนไปหมดเลยว่าตกลงคนนี้ผีหรือคนนี้เป็นคนกันแน่ถ้าผีหน้าเหมือนคนน่ะแล้วเดินผ่านกันไปอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ทางรู้เลยนอกจากเดินสวนกันแล้วเขาทะลุตัวเราไปถึงจะรู้ว่าเป็นผีถูกปะเพราะฉะนั้นน่ะมันก็จะยากในการที่จะอธิบายเรื่องนี้อีกของทางพีชอีกว่าพีชมีโอกาสจะเจอคนที่เป็นผีที่เหมือนมนุษย์ทั่วไปไหมและพีชแยกไม่ออกงั้นพี่แฮมเลยมองว่าเขาลดความลำบากในการเล่าเรื่องลงโดยไม่ต้องมาให้มีความแบบสับสนงั้นผีก็คือผีไปเลยเพราะฉะนั้นเขาเรียกเอาผีก็คือถ้าพีชเห็นก็คือเป็นผีแบบแต่งเอฟเฟกต์น่ากลัวไปเลยแล้วว่านี่คืออาจจะทำให้เขาเล่าง่ายกว่าเพราะว่าพอยต์ของเขาไม่ได้พอยต์ว่าจะเจอผีแบบไหนแต่พอยต์ของเขาคือเรื่องราวของผีแต่ละตัวมันเป็นแบบใดและตัวละครจะเข้าไปช่วยปัญหาของผีเหล่านั้นอย่างไรงั้นพอยต์ไม่เป็นแบบนั้นก็เลยคิดว่าเขาคงจะให้ตัวของพีชเห็นผีแบบเต็มๆน่ากลัวไปแบบนี้จนจบทุก EP นะฮะโอเคเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนั้นก็ระวังไว้ด้วยถ้าดูตอนดึกๆอาจจะน่ากลัวนิดนึงใครเป็นคนฝันร้ายเห็นผีตอนคืนแล้วอาจจะแบบเก็บไปฝันร้ายก็เอาอยู่ตอนเช้าเอาละกันนะครับผมแต่คุณสามารถดูย้อนหลังได้อยู่แล้วเพราะคุณมีวิวนะครับคุณกดมาดูย้อนหลังได้ตลอดเวลาไม่ต้องห่วงเลยทีนี้เดี๋ยวต้องดูต่อไปยังไม่อยากชมทีมงานเยอะเดี๋ยวรู้สึกว่าเห็นความงามลอยมาแล้วแหละแต่ยังไม่อยากชมเยอะนะครับผมทีมงานภาพดีเดี๋ยวรอดู EP ต่อไปก่อนว่าจะเป็นยังไงซึ่งเราเชื่อว่าวันนี้เห็นพี่โดมคุณโดมใช่ไหมที่เป็นผู้กำกับเขาสัมภาษณ์เนี่ยเราคิดว่าก็น่าจะมีคือคุณโดมเขาเคยทำซีรีส์ที่เหมือนแบบซีรีส์ผีมาก่อนเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าเขาน่าจะทำออกมาได้ดีประมาณนึงเลยเพราะว่าสิ่งที่เขาเคยทำมาก่อนมันคือการที่เหมือนเขาเคยแบบเราไม่แน่ใจเขาไม่เคยทำผีป่ะเขาเคยทำใต้โต๊ะทำงานป่ะไม่ได้ทำผีอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าด้วยความที่ค่ายภาพดีมันมีความเป็นเคยทำซีรีส์ผีมาอยู่แล้วเราคิดว่ามันจะมีองค์ความรู้อะไรบางอย่างในการทำผีอยู่แล้วแล้วพอบวกกับสิ่งที่เขาเป็นคนชอบเล่าเรื่องอย่างใต้โต๊ะทำงานเป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องเยอะประมาณนึงเกี่ยวกับตัวละครอะไรเงี้ยเราคิดว่าเขาน่าจะปูเรื่องพวกนี้ได้ดีแล้วอย่างที่สัมภาษณ์นี้บอกว่าโดมเนี่ยเป็นแทบจะเป็นทุกตัวละครได้เลยแค่จะบอกน้องๆได้เลยว่าต้องทำท่าแบบไหนทำตัวแบบไหนในเหตุการณ์แบบนี้เราเลยคิดว่าตรงเนี้ยน่าทำให้เขาสามารถที่จะดึงความเป็นตัวละครของน้องๆ4คนออกมาอย่างเต็มที่รอดูแล้วกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมกับ
บ้านหลอนออนเซลคอมเมนต์นิดนึงตอนนี้แฟนอินเตอร์นะคะถ้าเขาดูเนี่ยจากเมืองนอกมาเนี่ยเขาดูใน YouTube ได้แล้วเขาสามารถที่จะเสิร์ชได้แต่เขาเสิร์ชบ้านหลอนออนเซลมันลำบากนิดนึงเนาะช่วยห้อยคำว่า peaceful property เป็นนิดนึงแล้วกันครับเพราะว่าแฟนๆต่างชาติเขาจะไม่รู้เรื่องเนี่ยเขาพิมพ์แล้วเขาพิมพ์ไทยมันลำบากไงเขาไม่รู้บ้านหลอนพิมพ์ยังไงเนาะพอเมื่อกี้พี่แฮมลองใช้ VPN เปิดไปอยู่เมืองนอกดูแล้วเปิดเป็นแบบ peaceful property เนี่ยไม่เจอนะฮะแต่พอพิมพ์บ้านหลอนออนเซลเนี่ยเจอนะฮะก็ลองดูแล้วกันครับเผื่อทาง GM รับฟีดแบ็กไปเผื่อจะไปปรับตรงนี้นิดนึงโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมก็คุยกันประมาณนี้ด้วยกัน EP 1แล้วค่อยมาดูต่อ EP 2จะเป็นยังไงเนาะส่วนยังไงก็ตามพี่แฮมรีแอคอยู่แล้วนะฮะรู้สึกว่าเราได้เห็นเตนิวในบทบาทที่มันไม่ใช่แค่ความเป็นซีรีส์คู่กันละแบบที่เราเป็นแบบโรแมนติกแต่มันเป็นซีรีส์ที่เขามาอยู่ด้วยกันในซีรีส์ที่เป็นโทนอื่นๆแล้วมันจะเป็นโทนที่อบอุ่นหัวใจด้วยแล้วรู้สึกว่ามันน่าจะออกมาในมุมที่เรารู้สึกว่าเราไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วน่าจะชื่นชอบมากๆเพราะว่าเราเคยเห็นฟีลลิ่งแบบนี้ครั้งหนึ่งในคนละทีเดียวกันที่มีเตกับนิวกับอีก3คู่เนาะอีก2คู่ก็คือมีออฟกันแล้วก็มีคิสสิงโตเรื่องนั้นก็ดีมันก็คือคล้ายๆกันนะฮะคือเล่าแต่ละตัวละครก่อนแล้วก็กลับมาพูดถึงการอยู่รวมกันของความเป็นครอบครัวเรื่องนั้นก็ให้คำตอบเขาเป็นบ้านเหมือนกันว่าบ้านไม่ใช่ที่ไหนก็ได้แต่บ้านคือที่ไหนก็ได้ที่พวกเขาอยู่ด้วยกันและมีความสุขแล้วว่าเรื่องนั้นก็ดีมากๆเหมือนกันแล้วก็ชอบเรื่องนั้นเหมือนกันทีเนี้ยตอนนั้นมันอยู่กับแก๊งอีก2คู่แต่คราวนี้เขาเหมือนกับเป็นคู่โดดๆที่อยู่ด้วยกันเป็นคู่จิ้นที่แบบว่ามาจากโรแมนติกตลอดเลยเวลาเล่นด้วยกันมันเป็นเรื่องแรกที่เขาเล่นด้วยกันแล้วก็มาอยู่ในซีรีส์ที่มันแบบเป็นคนละไวฟ์กับซีรีส์ Y หรือซีรีส์ BL เดิมๆเพราะฉะนั้นอันนี้คือความน่าสนใจมากที่อยากจะแบบว่าอย่างนี้ต้องติดตามแน่นอนรวมถึงว่าใครไม่เคยรู้จักเตนิวเราเชื่อว่าไม่ได้เป็นแฟนคลับใครก็ได้ซีรีส์เรื่องนี้จะมีฟีลลิ่งของใครคล้ายๆกับการที่มันให้ข้อคิดอะไรบางอย่างกับการที่คุณไปช่วยเหลือผีสักตนหนึ่งในแต่ละ EP เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าคนที่มาดูก็น่าจะได้อะไรกลับไปไม่มากก็น้อยเหมือนกันแถมเรื่องนี้ยังเปิดเป็นเรื่องแรกที่ปกติ JM เขาฉาย Final EP เนาะอันนี้เป็นเรื่องแรกของ JM ที่มี First EP นะครับผมคิดว่าเดี๋ยวคงมี Final EP แน่นอนได้ไปดูกับน้องๆ10 ตอนเนาะ Final EP ก็คงจะมาช่วงตุลาคมรอติดตามกันต่อไปนะครับวันนี้ก็นี่ฝากไว้ด้วยนี่ก็ไปได้โปสเตอร์เล็กๆมาเป็นมินิโปสเตอร์นะครับผมแล้วก็มีลายเซ็นของ4คนก็โอเคก็ถือว่าแฮปปี้นะวันนี้ได้ไปดูในโรงนะมีความสุขมากเลยเพราะรู้สึกดูในโรงมีคนเยอะมันเหมือนกับว่าสนุกไปด้วยกันจอยไปด้วยกันถ้าได้ดูซีรีส์ที่เป็นซีรีส์ BL ในโรงพูดเลยว่าคนกรี๊ดกว่านี้อีกแต่นี่มันเป็นซีรีส์แบบน่ากลัวเป็นผีนิดนึงไงถ้าสมมติว่าแบบตอนเชอร์รี่เมจิกอย่างเงี้ยได้ฉายในโรงนี่คงแบบโอ้โหจิกหมอนจิกมือกันละนาวแน่นอนนะครับโฟก้าโอเคครับไว้ติดตามกันต่อไปกับ EP ที่2นะครับบ้านหลอนออนเซลสัปดาห์หน้าวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครยังไม่กดฝากกดด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกๆ Subscribe เป็นกำลังใจที่ดีอย่างมากๆแล้วก็ฝากไว้ด้วยกับ4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ยังพูด Twitter อยู่นั่นแหละยังติด Twitter อยู่นะครับจริงๆเป็น X แล้วแต่ก็ติดไปเป็น X แล้วก็ Facebook นะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนด้วยแล้วก็เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้พี่แอมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย